ัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดดีนิติพงศ์โพสต์ขอบใจป๊อปปองกูลกระแสคบซ้อนกลบการเมืองจากประเด็นช็อกวงการบันเทิงที่เป็น Talk of the Town ชั่วข้ามคืนกับเรื่องรักสามเศร้าของป๊อปปองกูลนักร้องหนุ่มควงอาจารย์ปาแฟนสาวเข้าพิธีวิวาแต่กลับมีกระแสดราม่าคบซ้อนกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนก็คือโบซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาสารภาพว่าคบซ้อนจริงขณะที่ฝ่ายโบออกมายืนยันว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนล่าสุดดีนิติพงศ์หอนาคนักแต่งเพลงชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook กล่าวขอบใจป๊อปปองกูลที่ทำให้ประเด็นทางการเมืองเงียบลงไปพร้อมกับติดแฮชแท็กโดยระบุว่าขอบใจนะป๊อปกูเบื่อเรื่องการเมืองมากแฮชแท็กพ่อรักป๊อปแฮชแท็กเซฟป๊อปปองกูลงานนี้ชาวเน็ตต่างเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยว่าผมว่าพี่เบื่อความเห็นต่างมากกว่าพี่ไม่ได้เบื่อการเมืองหรอกเพราะพี่ยังเสพมันเพียงแต่ตอนนี้กระแสมันตีกลับมาอยู่คนละด้านกับที่พี่อยู่พี่เลยเบื่อทนต่อไปนะครับเหมือนที่คนเห็นต่างกับพี่เขายังทนมาได้ตั้ง5ปีขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ